วยที่ไหนครับวันนี้จะพาคุณแม่ไปไหนแต่งตัวให้คุณแม่โอ้ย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 โอ้แต่งตัวให้คุณแม่สวยๆหน่อยโอ้หมดแล้วผมสวยหรือยังครับเอเวนสวยหรือยังแม่สวยหรือยังยังโอเคครับยังไม่สวยโอเคหล่อยังยังไม่หล่อเหรอครับยังไม่สวยแม่ยังไม่สวยโอเคคุณแม่สวยหรือยังสวยแล้วเหรอจิ้มไปจิ้มเอาสวยๆนะคะเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวทะเลโอ้โหสวยหรือยังครับเราจะมามัดจุกให้แม่เหรอจุกสวยหรือยังจุกสวยแล้วใช่ไหมครับโอเคสวยแล้วนะคะนี่สวยแล้วค่ะตอนนี้เราก็มาถึงร้านไทยกันแล้วนะคะเห็นธงอยู่ข้างหน้าแล้วไหมคะธงบ้างแป๊บอยู่ตรงนั้นนั่นแหละค่ะร้านไทยที่เราจะไปดูกันเลยค่ะบรรยากาศร้านไทยนะคะนี่มีฟิล์มหนังเก่าด้วยไก่แซ่บมากค่ะไก่ต้มยำก็เข้มข้นชาเข้มมากอร่อยทุกอย่างค่ะเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวแล้วค่ะว้าว see how many people คนเยอะมากอันนี้สงสัยจะเป็นบาร์นะคะว้าวเสียใจค่ะเอาลูกชายมาด้วยน่าท้าดีซานดิเอโกคนเยอะมาก
have anything in there? No. See how full he is.